ย้อมสีสะท้อนแสงนะ เสื้อนี่ชุบน้ำเปล่าแล้วก็เอาลายก้นหอยแล้วกัน ง่ายดีตากแดดไว้จนหมาดนะอย่าเพิ่งไปแกะมันเอาทางไหนทางนี้ นี่ก่อน นี่น้ำเปล่าใช่ไหม น้ำเปล่าแล้วก็เอามาซักน้ำเปล่านะ อืมเสร็จแล้วนะคะแล้วค่ะแสงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ